วันนี้มาแจกสูตรหูหมูย่างสร้างอาชีพนะครับผมอีกหนึ่งเมนูเด็ดเมนูกับแกล้มชั้นเลิศเลยครับเผื่อใครอยากจะทำทานหรือว่านำไปทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะครับสูตรนี้นี่ครับใครได้ลองทานนี่ต้องติดใจแน่นอนครับผมเดี๋ยวไปดูสูตรและลงมือทำกันเลยนะครับอันนี้ผมใช้เป็นหูหมูไซส์ใหญ่นิดนึงน้ำหนักทั้งหมดนี่ประมาณ5 โลครึ่งนะครับผม20 หูนะครับนี่ครับเป็นเทคนิคการทำขายเลยครับผมมาดูวิธีแรกกันครับเริ่มต้นนี้เราต้องเฉือนรูหูหมูออกเลยนะครับผมต้องเสียดายเอาทิ้งเลยครับส่วนนี้แล้วก็จะแล่ตรงนี้นะครับผมแล่บังให้บางเลยครับตัวหูหมูนี่ครับจะโค้งงอนิดนึงถ้าเราไม่แล่ให้บางเวลาย่างนี่จะสุกไม่สม่ำเสมอกันนะครับผมส่วนนี้ก็หนานิดนึงครับผมบางด้วยนะครับนี่ครับแล่เสร็จบางเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับผมส่วนของใบหูนี้เราต้องล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะครับพวกขนออกให้หมดเลยครับผมจะมีพวกขนอ่อนเล็กๆทำความสะอาดเอาให้หมดเลยนะครับนี่ครับถ้าทำไม่ดีล้างไม่ดีลูกค้าจะไม่ทานซ้ำเลยนะครับเมนูนี้เราก็จะนำมาล้างด้วยเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับผมขัดถูนิดนึงบางท่านก็จะใช้เป็นก้อนสารส้มแต่เราใช้เป็นน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือก็ถือว่าสะอาดมากครับผมก็นำมาล้างน้ำสะอาด 2-3 น้ำก็จะได้แบบนี้เลยครับผมนี่ครับส่วนของใบหูจะสะอาดมากครับขาวสวยเลยนะครับผมล้างเสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูสูตรหมักกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเครื่องสมุนไพรที่เราใช้ก็จะมีกระเทียม120 กรัมรากผักชี 4-5 ชิ้นตะไคร้ประมาณ3 ต้นนะครับแล้วก็พริกไทยประมาณ1 ช้อนแกงเนยลงไปด้วยนะครับผมหอมน่าทานนะครับส่วนนี้แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดเพิ่มความกลมกล่อมนะครับประมาณ2-3 กระป๋องน้ำเปล่านิดหน่อยตามด้วยเกลือ2-3 ช้อนแล้วก็เป็นรสดีหมู2 ช้อนแกงนะครับตามด้วยน้ำตาลปี๊บสัก2 ช้อนพูนแล้วก็มีซอสหอยนางรมประมาณสัก2 ทัพพีหรือประมาณ8 ช้อนแกงนะครับซอสปรุงรสฝาเขียวเท่ากันเลยนะครับผม2 ทัพพีซีอิ๊วดำนิดหน่อยประมาณสัก1 ช้อนแกงน้ำตาลสักครึ่งทัพพีนี่ผมใส่ตามสูตรจริงเลยครับผมชูรสสีผสมอาหารลงไปนิดหน่อยนะครับเวลาย่างเสียนหมูเราจะสีสวยไม่ดำคล้ำนะครับผมสำหรับคนทำขายก็ใส่ไปนิดนึงก็ได้ครับถ้าเราทำทานเองไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่จะเป็นงาขาวเพิ่มความสวยงามนะครับใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับผมตัวนี้สูตรนี้เราจะใช้หมูประมาณ5 โลครึ่งนอกจากหมักหมูย่างพวกหน้ากากหมูชิ้นส่วนหมูได้หมดเลยนะครับสูตรหมักแบบทานที่ร้านเลยนะครับผมตัวนี้เราจะหมักทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็นำไปย่างได้เลยนะครับนี่ครับการใช้ไฟนี่สำคัญมากครับผมจะใช้เป็นไฟกลางข้อแรงนะครับในการย่างถ้าใช้ไฟอ่อนเกินไปนะครับหูหมูเราจะแข็งแล้วก็จะแห้งทานไม่อร่อยเลยครับตัวหูหมูนี่ต้องย่างต้องทานนะครับผมถึงจะอร่อยส่วนในโค้งงอก็บ้างหมูนิดนึงด้วยนะครับหมูเราจะได้สุกสม่ำเสมอกันนะครับผมตัวนี้ผมใช้เวลาย่างไม่นานเลยนะครับประมาณ 15-20 นาทีหมูก็จะสุกเหลืองสวยประมาณนี้เลยนะครับไม่แห้งไม่แข็งครับผมทานง่ายอร่อยด้วยนะครับตัวนี้หมูย่างครับผมกับข้าวก็ได้กับแกล้มนี่อย่างดีเลยนะครับสายปาร์ตี้สายกับแกล้มต้องลองครับผมหรือว่าใครอยากจะได้สูตรไปทำขายสร้างอาชีพลองทำตามผมได้เลยนะครับอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมสูตรนี้กรุบๆเลยนะครับอยากให้ลองมากครับผมอร่อยมากอีกหนึ่งเมนูขายดีเมนูยอดฮิตเลยนะครับหมูย่างทานกับพวกส้มตำหรือว่ากับน้ำจิ้มเจียวมะขามเจียวตัวนี้คืออร่อยเข้ากันดีเลยนะครับโอเคครับไปลองทำตามกันดูได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับแซ่บๆด้วยกันครับผม